วัสดีค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีภายใต้โครงงานชื่อเครื่องไล่นกโดยเซ็นเซอร์ลำแสงค่ะที่โรงเรียนนะคะมีนกมาถ่ายมูลบริเวณหน้าต่างเป็นจำนวนมากค่ะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนดูไม่น่าเรียนค่ะเป็นนกพิราบค่ะส่วนใหญ่ก็มีเยอะมากเลยค่ะมีเยอะจนนกถ่ายมูลใส่ปากคุณครูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อโรงเรียนแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างเครื่องนี้มาค่ะโดยเครื่องไล่นกนี้นะคะสามารถตรวจจับวัตถุได้ประมาณ180องศาโดย motion sensor ค่ะซึ่งจะมีระยะประมาณ6เมตรตัวพวกเราจะตั้งไว้แค่1เมตรนะคะพอตัวนี้นะคะตรวจจับวัตถุเจอตัว output หรือตัว silent ก็จะมีการทำงานค่ะสามารถสั่งเปิดปิดทางแอปในโทรศัพท์มือถือได้นะครับส่วนตัวแอปพลิเคชันนะคะพวกเราเลือกใช้เป็น Kit by IoT ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะสามารถดูจำนวนนกในแต่ละวันได้แล้วก็จะดูฟีดวิวค่ะว่าในแต่ละชั่วโมงหรือว่าในแต่ละนาทีนั้นมีนกมาเกาะบริเวณนี้กี่ตัวค่ะซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งการเครื่องไล่นกนะคะผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้ค่ะในระยะ5เมตรโปรแกรมที่เราใช้นะคะก็จะเป็น Kit by IDE ค่ะเราคิดว่านะคะโปรแกรม Kit by IDE นะคะเป็นโปรแกรมที่คนไทยสร้างขึ้นและสามารถแก้ปัญหาได้จริงค่ะพวกเราก็เลยเลือกใช้โปรแกรมนี้ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะบางคนอาจจะคิดว่าถ้านกมันชินชาเราจะทำยังไงนะคะซึ่งพวกหนูได้ออกแบบมาว่าตัวนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ค่ะก็จะเปลี่ยนเป็นตัวลำโพงที่เป็นใส่เสียงนกเกี่ยวให้นกกลัวหรือว่าจะใส่เป็นเซ็นเซอร์ที่มีระยะไกลขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแต่ว่าในตัวต้นแบบของพวกเรานะคะก็จะใช้เป็นตัวไซเรนค่ะแนวทางการพัฒนานะคะพวกเราก็อาจจะพัฒนาเป็นตัวนกเกี่ยวค่ะเพื่อว่าตัวนกเกี่ยวก็จะมีกระตาที่เป็นเซ็นเซอร์นะคะตรวจจับพอพบวัตถุนกเกี่ยวก็จะบินค่ะแล้วก็ส่งเสียงนกเกี่ยวที่เกิดจากลำโพงค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะเหมาะที่จะใช้งานในพื้นที่กลางแจ้งมากกว่าพื้นที่ห้องเรียนค่ะเนื่องจากเป็นเสียงที่มนุษย์ได้ยินอาจจะก่อให้เกิดความรำคาญได้ค่ะอาจจะเป็นการรบกวนต่อการเรียนถ้าหากไปใช้ในห้องเรียนหรือถ้าหากอยากที่จะนำใช้ในห้องเรียนก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวลำโพงที่มีขึ้นเสียงอัลตราโซนิกนะคะที่มนุษย์ไม่ได้ยินแต่ว่านกได้ยินค่ะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะถ้ามีการพัฒนาต่อไป